ความเกียจคร้านเหมือนฝุ่นละอองต่อให้เหล็กที่มีความแข็งที่สุดหากถูกกระทบก็ย่อมเกิดเป็นสนิมครับคติสอนใจจากฮาร์วาร์ดครับความเกียจคร้านคือที่มาของความหายนะมันทำลายชีวิตคนคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งชนชาติหนึ่งได้ราบเรียบครับบิลเกตเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งเขาเคยกล่าวในงานแสดงอยู่ประโยคหนึ่งซึ่งฉันเคยจดเอาไว้ในไดอารี่ส่วนตัวเขากล่าวว่าความเกียจคร้านสามารถกลืนกินปฏิภาณไหวพริบของคนคนหนึ่งได้มันก็เหมือนฝุ่นละอองต่อให้เหล็กที่มีความแข็งที่สุดหากถูกกระทบก็ย่อมเกิดเป็นสนิมครับฉันมักจะใช้ประโยคนี้เตือนสติตัวเองในขณะเดียวกันก็หวังว่าใครหลายคนจะให้ความสำคัญกับปัญหาที่ถูกมองข้ามครับสำหรับฉันแล้วฉันว่าความเกียจคร้านไม่ต่างอะไรกับปีศาจเลยและชีวิตคนเรามักเจอปีศาจตัวนี้โดยไม่ทันตั้งตัวเสมอความเกียจคร้านเป็นศัตรูของมนุษยชาติหลายเรื่องที่ใกล้จะทำเสร็จแต่เป็นความเกียจคร้านและการผัดวันประกันพรุ่งจึงกลายเป็นอุปสรรคที่คอยขัดขวางความสำเร็จครับความเกียจคร้านไม่เพียงแต่เป็นศัตรูตัวฉกาจในการใช้ชีวิตเท่านั้นแต่ยังเป็นศัตรูตัวฉกาจในการเรียนอีกด้วยคนคนหนึ่งติดนิสัยเกียจคร้านหากเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตบอกได้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะคนที่เกียจคร้านมักจะยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคครับฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยปักกิ่งครับเขาได้ไปอบรมระยะสั้นที่ฮาวาดหลังจากกลับมาเขาเล่าให้ฉันฟังว่าใครๆก็บอกว่านักศึกษาจีนมีแรงกดดันสูงวิชาที่ต้องเรียนมากเกินไปแต่หากเปรียบเทียบกับนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาวาดแล้วสบายกว่ากันเยอะเพื่อนคนนี้ได้เห็นสภาพแวดล้อมการเรียนของมหาวิทยาลัยฮาวาดด้วยตาของตัวเองเขารู้สึกเป็นกังวลกับนักศึกษาของตัวเองเขาทำหน้านิ้วคิ้วขมวดพูดกับฉันว่าฉันไม่เห็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาวาดคนไหนขี้เกียจเลยแม้แต่คนเดียวพอเปรียบเทียบกับนักศึกษาจีนที่วันๆเอาแต่คิดหาวิธีโดดเรียนต่อให้เป็นนักศึกษาระดับหัวกะทิความใฝ่รู้ของพวกเขาก็ยังสู้นักเรียนของมหาวิทยาลัยฮาวาดไม่ได้อยู่ดีความกังวลใจของเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยฟังดูมีเหตุผลเคยมีนักเรียนนักศึกษาจีนจำนวนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาวาดแต่เพราะความเกียจคร้านของพวกเขานั่นเองจึงทำให้เรียนไม่ทันเพื่อนสุดท้ายก็ต้องลาออกกลางคันตัวอย่างแบบนี้เห็นกันอยู่ได้บ่อยๆหากเราวิเคราะห์ตามหลักจิตวิทยานะครับความจริงแล้วความเกลียดค้านเกิดจากความเบื่อหน่ายที่มีอยู่ในจิตใจซึ่งการแสดงออกมีหลากหลายรูปแบบระดับเบื้องต้นมักแสดงออกในรูปแบบของการผัดวันประกันพรุ่งลังเลแต่ถ้าหากระดับที่รุนแรงนะครับก็จะแสดงออกมาในรูปแบบความเกลียดค้านหลีกหนีสังคมปัจจัยที่ทำให้เกิดความเกลียดค้านมีมากมายเช่นความเขินอายความขลาดกลัวความโมโหความเบื่อหน่ายซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทำให้คนเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปณิธานที่ตั้งไว้ครับสำหรับคนวัยหนุ่มสาวนั้นความเกลียดค้านสามารถแสดงออกมาได้ในรูปแบบต่างๆดังนี้มี7ข้อครับ 1. ไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมครับเกิดความรู้สึกอึดอัดใจข้อ2ครับเฉยเมยไม่สนโลกภายนอกนะครับวันๆเอาอยู่แต่ในโลกของตัวเองครับข้อ3ไม่สูงสิงกับคนในบ้านหรือเพื่อนฝูงครับข้อ4นอนไม่หลับเพราะมีเรื่องกุ้มใจหลายเรื่องข้อ5ไปเรียนสายไม่เข้าเรียนอยู่บ่อยๆข้อ6ไม่ตั้งใจเรียนในห้องมักจะทำการบ้านที่อาจารย์สั่งไม่เสร็จข้อ7ไม่ใช้สมองคิดแก้ปัญหาไม่รู้ว่าเป้าหมายในการเรียนคืออะไรคนเราพอความเกลียดค้านเข้าครอบงำนะครับพฤติกรรมที่แสดงออกมาก็มักจะแตกต่างกันออกไปบางคนไม่รู้ว่าตัวเองถูกความเกลียดค้านครอบงำอยู่ครับใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างไม่รู้สึกรู้สมอะไรบางคนเอาแต่ผัดวันประกันพรุ่งแม้บางคนคิดที่จะต่อสู้กับพฤติกรรมเช่นนี้อยู่แต่กลับไม่ยอมลงมือเสียทีทำให้ความเกลียดค้านยังคงครอบงำชีวิตพวกเขาอยู่ฉันอยากบอกกับคนวัยหนุ่มสาวทั้งหลายว่าแม้ความเกลียดค้านจะเป็นนิสัยด้านไม่ดีที่ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตใจของมนุษย์แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ชีวิตที่ควบคู่ไปกับมันไม่ได้ครับขอเพียงมีความขยันหมั่นเพียรเพียงเท่านี้ความเกลียดค้านจะหายไปจากชีวิตเลยคนวัยหนุ่มสาวทั้งหลายควรเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าเป็นคนเกลียดค้านเพราะว่าความสำเร็จเกิดจากความขยันความล้มเหลวเกิดจากความเกลียดค้านคนเกลียดค้านมักจะไม่ค่อยลงมือทำอะไรความฝันของพวกเขาดูยิ่งใหญ่แต่กลับทำไม่ได้อย่างที่คิดเอาไว้นี่คือสิ่งที่นักศึกษาฮาร์วาร์ดรู้และเข้าใจเป็นอย่างดีครับความฉลาดไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆหากไม่ขยันคุณก็ไม่มีวันฉลาดครับศาสตราจารย์ไมเคิลแซนเดลครับแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยกล่าวไว้ตอนมาแสดงศูนย์ทรพจน์ที่ประเทศจีนว่าต่อให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์แค่ไหนหากไม่ลงมือเพาะปลูกจะไม่มีวันได้เชยชมดอกผลที่งอกงามครับคนเราก็เช่นกันต่อให้ฉลาดมากแค่ไหนหากคิดไม่เป็น
ไม่ขยันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จฉันค่อนข้างคุ้นเคยกับประโยคนี้เพราะมันคล้ายกับคำกล่าวในภาษาจีนที่ว่าขยันกับความฉลาดเป็นฝาแฝดกันครับส่วนความเกียจค้านกับความโง่เปรียบเสมือนพี่น้องท้องเดียวกันสติปัญญาที่ล้ำเลิศของคนเราไม่ได้มาภายในระยะเวลาสั้นๆหรือเพียงเพราะความฉลาดอย่างเดียวเท่านั้นแต่ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรที่สะสมมาอย่างต่อเนื่องด้วยเรามักปรารถนาที่จะมีสติปัญญาล้ำเลิศประสบความสำเร็จเหนือผู้อื่นแต่หากไม่ขยันคุณก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้หรอกในตอนนี้ฉันนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งเขาบอกว่าตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนั้นเขาได้สัมผัสถึงปัญญาอันล้ำเลิศของคณาจารย์ของในมหาวิทยาลัยครับตอนนั้นเขาเข้าไปนั่งฟังบรรยายวิชาที่น่าสนใจวิชาหนึ่งอาจารย์ที่กำลังบรรยายอยู่นั้นสังเกตเห็นว่ามีนักศึกษาไม่ตั้งใจเรียนอยู่จำนวนหนึ่งอาจารย์ท่านนั้นก็จึงเรียกนักศึกษาเหล่านั้นลุกเลยไม่ฟังไม่ยอมตั้งใจลุกแล้วถามพวกเขาว่าในอนาคตอยากเป็นอะไรนักศึกษาเหล่านี้ได้แต่อึ้งไม่รู้จะตอบอะไรอาจารย์จึงเล่าเรื่องเกี่ยวกับนักปรัชญาให้พวกเขาฟังว่ามีอยู่วันหนึ่งนักปรัชญาและลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเดินมาหยุดอยู่ข้างพื้นดินที่เต็มไปด้วยพุ่มหญ้าครับแล้วถามลูกศิษย์ของตัวเองว่าจะถอนพุ่มหญ้าออกจากพื้นที่บริเวณนี้ยังไงดีลูกศิษย์ของอาจารย์ต่างเสนอความคิดเห็นของตัวเองไปต่างๆนานานะครับบางคนบอกว่าจุดไฟเผาบางคนบอกใช้เคียวถอนไหมบางคนบอกว่าพ่นสารเคมีใส่ไหมแต่นักปรัชญาท่านนี้กลับไม่พูดอะไรกลับแบ่งพื้นที่ดังกล่าวออกเป็น3ส่วนให้นักศึกษาของเขาลงมือจัดการตามวิธีของแต่ละคนครับคนที่เลือกใช้ไฟเผาเขาทำการจุดไม้ขีดเพียงก้านเดียวเผาพุ่มหญ้าจนเกลี้ยงครับแต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันหญ้าก็เริ่มขึ้นมาใหม่แถมยังขึ้นเยอะกว่าเดิมอีกด้วยคนที่2เลือกใช้เคียวถอนรากครับใช้เวลาเกือบประมาณอาทิตย์นึงได้กว่าจะถอนหญ้าหมดเหนื่อยจนไร้เรี่ยวแรงแต่ผ่านไปไม่กี่วันหญ้าขึ้นมาใหม่อีกทีเหมือนกันนะครับคนที่3เนี่ยเลือกพ่นสารเคมีครับสามารถกำจัดหญ้าได้เพียงส่วนที่พ่นเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถกำจัดรากได้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยได้เดินจากไปด้วยความผิดหวังครับไม่กี่เดือนต่อมานักปรัชญาได้นำลูกศิษย์ของเขามาที่นี่อีกครั้งบรรดาลูกศิษย์ได้แต่ประหลาดใจกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าพื้นที่นี้กลับกลายเป็นทุ่งข้าวสาลีสีเขียวชอุ่มนักปรัชญายิ้มและพูดกับบรรดาลูกศิษย์ของเขาว่าหากต้องการกำจัดหญ้าให้เกลี้ยงนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือต้องปลูกพืชลงบนพื้นดินครับเมื่อศาสตราจารย์ท่านนี้เล่าเรื่องจบเขาก็เดินมาหยุดอยู่ข้างๆนักศึกษากลุ่มหนึ่งแล้วถามว่าพวกคุณเนี่ยต้องการให้พื้นดินของตัวเองเนี่ยเต็มไปด้วยพุ่มหญ้ารกรุงรังหรือว่ามีข้าวสาลีขึ้นเขียวชอุ่มนักศึกษาตอบด้วยเสียงเดียวกันว่าต้องอยากให้มีข้าวสาลีขึ้นเขียวชอุ่มอยู่แล้วครับศาสตราจารย์ทำหน้าเข่งขรึมแล้วตอบว่าเยี่ยมมากแล้วก็ยิ้มออกมาพร้อมกล่าวว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกคุณต้องขยันความขี้เกียจก็เหมือนกับพุ่มหญ้าที่รกรุงรังส่วนความขยันเปรียบเสมือนทุ่งข้าวสาลีอันเขียวชอุ่มประโยคเด็ดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเมื่อคุณยุ่งอยู่กับสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะไม่มีวันไปกัดกลุ้มเรื่องอื่นหากคุณเป็นคนขี้เกียจเรื่องราวข้างต้นนั้นให้คติเตือนใจคุณได้แน่นอนจะทำให้คุณเข้าใจว่ามีเพียงความขยันเท่านั้นที่สามารถเอาชนะความขี้เกียจได้แล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าขยันความขยันคือความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอย่างต่อเนื่องเมื่อคุณมีความขยันจนติดเป็นนิสัยสติปัญญาที่ล้ำเลิศก็อยู่ไม่ไกลจากคุณแล้วล่ะฉันได้ยินประโยคที่ว่าสติปัญญาที่ล้ำเลิศเกิดจากความขยันอยู่บ่อยๆฉันคิดว่าคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวทั้งหลายควรท่องประโยคนี้ให้ขึ้นใจครับรูซินกวีชื่อดังของจีนเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลแต่ตัวเขาเองกลับไม่ได้คิดเช่นนั้นครับเขาคิดว่าในโลกไม่มีใครเป็นอัจฉริยะแต่ที่เขาประสบความสำเร็จได้นั่นก็เพราะว่าเขาใช้เวลาในขณะที่คนอื่นกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่นั้นมาทำงานเขาเคยเขียนประโยคนึงลงบทความว่าความจริงแล้วคนที่เป็นอัจฉริยะนั้นเกิดมาย่อมต้องร้องไห้งอแงเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละชีวิตในวัยเยาว์ก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบฉันเห็นด้วยกับคำพูดนี้เพราะสวรรค์ยุติธรรมเสมอคนเราเกิดมาก็เหมือนกันคนที่ประสบความสำเร็จได้นั้นเพราะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่จะว่าไปเรื่องนี้ศาสตราจารย์แห่งฮาร์วาร์ดพูดไว้ได้ดีทีเดียวเขาพูดว่าคนเราจะประสบความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ต้องอาศัยความขยันความเพียรอย่างต่อเนื่องถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมาสวรรค์ย่อมตอบแทนคนขยันหมั่นเพียรสติปัญญาที่ล้ำเลิศของคนเราไม่ได้มีมาแต่เกิดแต่มาจากการที่ขยันตั้งใจศึกษาเล่าเรียนสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จนั้นนอกจากความขยันแล้วไม่มีอย่างอื่นทดแทนได้ครับ